สารจากสถานีขนส่งสุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกจะทำขบวนออกจากสถานีพัทลุงนะครับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางกระจายเป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อระหว่างผู้โดยสารที่โดยสารหรือขึ้นลงในระหว่างที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนตัวและอย่าชะโงกในที่ตัวอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของขบวนรถในขณะที่ขบวนรถกำลังวิ่งถ้าหากพลาดพลั้งได้รับอันตรายได้นะครับสถานีพัทลุงมีนำการรถไฟในประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและขอให้ผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับทราบว่าขณะนี้ได้เวลาที่รถตู้พิเศษนักสินารักขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีชุมทางหัดใหญ่ทางขบวนออกจากสถานีพัทลุงนะครับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหัดใหญ่เป็นสถานีต่อไปนะครับสถานีพัทลุงเป็นนำการรถไฟในประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและขอให้ผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับรับส่งผู้โดยสารจากสถานีพัทลุงสุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกทำขบวนออกจากสถานีพัทลุงนะครับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีครับขอแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถนาหรือป้ายหยุดรถบ้านค่ายขายในสถานีบ้านต้นโดมเป็นสถานีต่อไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเราจะใช้บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อระหว่างผู้โดยสารที่โดยสารที่ขึ้นลงในระหว่างที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนตัวการได้รับอันตรายได้ครับ
ตีตัวน้อยกว่าเมื่อไรยิ่งโอ้